เราได้ใส่แล้วค่ะรองเท้าดอกไม้ที่เราวาดฝันกันเอาไว้นะคะเราก็ได้ใส่แล้ววันนี้แต่ตอนนี้ก็อินเชฟสุดๆแล้วนะ ได้อีกใช่ไหมได้อีกสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับน้องออมพบกับรายการบาซาทอล์กรับปี 2026วันนี้ออมมาในลุคสวยจาก Dior by Jonathan Anderson ซึ่งเป็นเซตปกของเราซึ่งหลายๆท่านคงจะได้เห็นแล้วสวยมากวันนี้ได้ใส่ลุคใหม่หมดเลยเล่าให้เราฟังก่อนตอนที่เราไปโชว์เดือน September ที่ผ่านมาเพราะว่ามันเป็นคอลเลคชันแรกของโจนาธานตื่นเต้นไหมครับตอนนั้นตื่นเต้นทุกครั้งที่ไปนั่นแหละเพราะว่ารู้สึกว่าคนมันเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบนอกจากคนเยอะก็คือเราได้เห็นอะไรใหม่ๆแล้ววันนี้ลุคที่เราเห็นที่โชว์เราได้ใส่แล้วค่ะรองเท้าดอกไม้ที่เราวาดฝันกันเอาไว้นะคะเราก็ได้ใส่แล้ววันนี้คือดีใจมากมันมีแบบหลายลุคมากที่รู้สึกว่าเป็นตัวเองมากๆแล้วก็ใส่แล้วมั่นใจใส่แล้วแบบรู้สึกแบบ playful รู้สึกแบบเป็นตัวเองจริงๆอ่ะนึกออกไหมแบบก็ชอบมากคือตอนที่เราเห็นในโชว์เรารู้สึกว่าเฮ้ยมูฟเมนต์เสื้อผ้าจังหวะทุกอย่างมันแบบมันน่ารักมันสดใสแล้วเนาะพอลองมาใส่จริงๆอ่ะความรู้สึกมันเป็นยังไงพอเราได้เห็นดีเทลมันใช้ได้จริงอ่ะมันแบบมันเป็นอะไรที่มีแบบหมายถึงว่ามันแบบมีความแบบวินเทจเบาๆผสมกับความโมเดิร์นใช่รู้แล้วมันคือคำว่าวินเทจมันมีความแบบวินเทจมีความเหมือนรีมายน์ออมถึงแบบอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะปีใหม่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเป็นปีที่แบบรีเซ็ตตัวเองสำหรับออมเนี่ยพลังของปีใหม่และ energy ของปีใหม่มันคืออะไรสำหรับออมเป็นสิ่งที่ออมจะได้แบบเปิดปีใหม่ด้วยพลังงานแบบไหนดีกว่าน้องออมคือจุดมุ่งหมายของออมที่มาทำงานตรงนี้ออมรู้สึกว่าเราอยากมอบความสุขให้คนอื่นอ่ะซึ่งอยู่ดีก็ดีใจที่แบบเป็นความสุขให้คนอื่นไม่มากก็น้อยอะไรอย่างเงี้ยอยากให้คนที่ดูเรารู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็แบบได้รับอะไรดีๆกลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือพลังงานที่จะมอบความสุขให้คนอื่นซึ่งปี 2026 ก็คือเตรียมพร้อมที่จะได้รับพลังงานนั้นนะครับแฟนๆหลายๆคนจะมีเป้าหมายเขาเรียกว่าเป็น New Year Resolution หรือว่าจะมีการรีเซ็ตตัวเองใหม่บางเรื่องสำหรับออมปีนี้ตั้งใจจะทำอะไรเป็นพิเศษไหมครับหรือแบบอยากรีเซ็ตตัวเองบางเรื่องอะไรเงี้ยคือจริงๆพูดกับนิตยสารปีว่าอยากออกกำลังกายแต่ตอนนี้ก็อินเชฟสุดๆแล้วนะได้อีกใช่ไหมได้อีกคือจริงมันก็ไม่ผิดหรอกที่เราจะแบบมีเป้าหมายแต่ยังทำไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะทุกคนถ้าใครยังเริ่มออกกำลังกายไม่ได้คุณมีออมเป็นเพื่อนนะคะแต่ว่านั่นแหละค่ะก็พยายามจะแบบใช้ชีวิตให้สุขภาพดีมากยิ่งขึ้นรีบนอนกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ตอนนี้ทำได้อย่างหนึ่งละคือกินอาหารดีๆมีประโยชน์ก็คือหมายถึงว่าเรา select เรื่องกินมากขึ้นใช่เราเลือกกินมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็ตัดหลายๆอย่างออกไปได้อะไรเงี้ยตอนนี้เหลือนอนกับออกกำลังละถ้าออกกำลังกายสไตล์ออมน่าจะต้องเป็นแบบอาจจะแบบคาร์ดิโอไหมคาร์ดิโอใช่เป้าหมายที่ใหญ่ที่สุดของปีนี้นอกจากการออกกำลังกายที่แบบเป็นภาพใหญ่ที่แบบอยากทำให้สำเร็จอะไรเงี้ยแล้วมันจะเป็นสิ่งสำคัญกับออมเป็นพิเศษเนี่ยมันจะคืออะไรจริงๆไม่ได้มานั่งคุยกับตัวเองเรื่องนี้นานแล้วรู้สึกว่าก็อยากทำอะไรใหม่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบโปรเจกต์ใหม่ๆหรือแบบอะไรที่เราไม่เคยลองอะไรเงี้ยก็อยากลองหมายถึงว่าปีนี้อยากเป็นปีที่ลอง challenge ตัวเองใช่อยากลอง challenge ตัวเองแบบอันนี้แต่ก่อนแบบยังไม่แน่ใจว่าตัวเองจะไหวไหมปีนี้จะเอาให้ไหวจะเอาให้ไหวไม่แต่บางอย่างมันขึ้นอยู่กับโอกาสด้วยไงเช่นแบบเฮ้ยเราอยากเล่นภาพยนตร์นะอะไรอย่างเงี้ยแบบเราอยากลองเล่นภาพยนตร์ดูหรือว่าแบบเราอยากจะทำเพลงอย่างเงี้ยสมมติอะมันก็เฮ้ยเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นใช่เพราะฉะนั้นแบบมันก็แล้วแต่โอกาสว่าเราจะมีโอกาสได้ทำไหมซึ่งเชื่อว่าปีนี้มันมีสิ่งที่ออมมาเตรียมตัวมาให้เป็นแฟนเตรียมอยู่และเป็นโปรเจกต์ที่ตื่นเต้นที่สุดอยากให้ยับให้เราฟังว่าแบบโปรเจกต์ไหนที่กำลังเตรียมอะไรอยู่อะไรเงี้ยมีโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดนะคะของพี่หลิงกับน้องออมเหมือนกันวาดฝันวันวิวาครับน้องนีนกับพี่รันเป็นนิยายที่เขาจะมาทำเป็นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งออมดีใจตรงที่นิยายเรื่องนี้เขาได้ข่าวมาว่ามันเป็นนิยายขายดีแบบนิยายขายดีแบบฮิตมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเราจะได้ทำให้นิยายเนี่ยมันแบบฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะมีการแบบมุมมองที่เหมือนคนอ่านมองจินตนาการเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราจะมาทำให้มันแบบใช่เพราะเหมือนคนเขียนนะเขาเขียนมาจากตัวหลิงออมเหมือนกันอะหมายถึงว่าเพราะฉะนั้นแบบออมตื่นเต้นที่จะได้รับบทนี้มากออมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นตัวเราแต่ในอีกเวอร์ชั่นที่คนอื่นเขาสามารถมองภาพเราให้ได้เป็นอย่างนั้น
เข้าใจปะ เข้าใจครับ เขาเห็นเราเป็นคาแรคเตอร์นี้แล้วเขาก็เขียนเราออกมาเป็นคาแรคเตอร์นี้แล้วเราก็จะได้เล่นเป็นเราในเวอร์ชันนั้นอะไรเงี้ยซึ่งตื่นเต้นมากปีที่ผ่านมาเติบโตด้านไหนมากที่สุดแล้วรู้สึกว่าแบบเอ้ยปีที่ผ่านมามันเปลี่ยนแปลงออมยังไงบ้างอะน่าจะเรื่องการทำงานเรื่องการแบบฝึกความอดทนอะไรเงี้ยคือยอมรับว่าบางครั้งพอเราทำงานเยอะๆความอดทนเราก็ต่ำนึกออกไหมเหมือนแบบบางครั้งมันแบบมันมีอะไรถาโถมเข้ามาพี่เต้เข้าใจมันไม่มีใครเข้าใจเนาะนอกจากคนที่แบบเคยทำงานทุกวันไม่ว่าจะเป็นงานอะไรนะมันจะง่วงมันจะเพลียมันจะแบบกลับบ้านไปเพิ่งได้นอนมันต้องตื่นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ที่เราถ่ายอยู่ก็คือวันอาทิตย์หมายถึงว่าสมมุติหมายถึงว่าที่แบบอะไรอย่างนั้นแล้วแบบเมื่อคืนเราแบบกลับตี 2อะไรอย่างเงี้ยแบบมันมีหลายอย่างที่แบบหมายถึงที่ผ่านมานะช่วงนี้เราโอเคแล้วแต่หมายถึงแบบที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามจะบาลานซ์แบบอารมณ์และแบบการใช้พลังงานของเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยเอาว่าแบบช่วงนี้ออมทำได้แล้วออมรู้สึกว่าแบบ emotional stable แล้วอะไรอย่างเงี้ยปีที่ผ่านมาเราทำงานเยอะแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเรา overcome บางอย่างได้ออมรู้สึกแบบแบบมนุษย์มันแบบ unstable อะไม่ใช่แค่ออมเห็นแบบหลายคนเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบออมว่าการบาลานซ์ตรงนี้ได้มันคือสิ่งที่ดีแล้วมันจะแบบทำให้เราได้ทำงานแบบนี้ไปยาวๆอ่ะแล้วหมายถึงว่าเราก็เริ่มหาจุดที่บาลานซ์และความสุขกับตัวเองได้ใช่ซึ่งพี่ว่าได้มันคือคำว่าหาจุดได้พี่ว่าสิ่งเนี้ยมันจะเฮลตี้กับแบบข้างในของเราใช่ซึ่งหมายถึงว่าตอนแรกที่ออมพูดอะก็คือเฮลตี้เรื่องร่างกายแต่ว่าในความรู้สึกพี่เต้อะเฮลตี้ในด้านจิตใจหรือแบบ emotional stable มันก็เป็นเรื่องสำคัญจริงๆปีที่ผ่านมาสิ่งที่ข่าวใหญ่สำหรับวงการแฟชั่นคือออมได้ถูกประกาศเป็นแบรนด์ Ambassador ของ Dior รู้สึกยังไงบ้างดีใจมากจริงๆอ่ะเราแอบรู้มาสักพักนึงแล้วแต่เรายังบอกใครไม่ได้รู้สึกแบบมันล้นอยู่ตรงนี้มากเลยนะเหมือนกับคอล่าอันนี้เลยตอนนี้เราก็คือมันล้นอยู่ในอกอย่างเงี้ยแบบว่าเรามีการดีลทำงานร่วมกับ Dior มาแบบมานานมาปีกว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรายังบอกไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ถึงครั้งที่จะประกาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็พอได้ประกาศก็ดีใจค่ะแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่แบบได้ทำงานกับแบรนด์ที่เราแบบรู้จักมาตั้งแต่เด็กแล้วก็แบบใฝ่ฝันว่าแบบเฮ้ยเราอยากแบบมีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วนึกออกไหมตอนเด็กเข้าใจมันคือแบบกระเป๋า Lady Dior จังเลยค่ะคุณแม่อย่างเงี้ยวันนี้ก็คือนะคะ House Ambassador เรียบร้อยปรบมืออ่ะคือ Dior เนี่ยเขาจะมีหลายไอเทมมากๆซึ่งแบบทั้งกระเป๋าบาร์แจ็คเก็ตหรือใดๆอะไรอย่างเงี้ยครับอะไรที่เป็นไอเทมจาก Dior ที่ออมรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเป็นออมมากเอาที่ชอบที่สุดเอาที่ชอบเลยอยากรู้พี่เต้อยากรู้แต่งตัวยังไงค่อยว่ากันอีกทีแต่ที่แบบเห็นมาทั้งหมดแล้วแบบชอบมากอ่ะมันคือกระเป๋า Lady Dior ที่เป็น by Clover กับ Ladybug อ๋อก็คือคอลเลกชันแรกของโจนาธานนี่แหละที่แบบเลยใช่ไหมใช่ที่เป็นใบเขียวใช่แล้วก็มี Ladybug อยู่เต่าทองอ่ะอยู่ตรงกลางแบบอะไรที่แบบว่าเฮ้ยตอนเห็นแล้วรู้สึกว่าแบบเป็นฉันมากๆเต่าทองต้นไม้คือเราเป็นคนแบบปลูกต้นไม้ในตู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนต้นไม้ในตู้เราเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบมีความเชื่อมจิตกันนิดหน่อยเชื่อมจิตแบบหมายถึงว่าจริงๆแล้วใบเนี้ยสมมติถ้าเรามองไกลๆอ่ะมันจะเห็นเป็นแบบกระเป๋าสีเขียวเหมือนก้อนใบไม้วางอยู่ใช่แต่พอเราเข้ามาดูเล็กๆดีเทลอ่ะมันเป็นใบโคลเวอร์แบบเป็นใบเล็กๆซ้อนกันไปซ้อนกันมาด้วยมันไม่ใช่แค่แบบแปะไปนะคะมันแบบมันมีดีเทลซึ่งแบบเราชอบมากอะไรเงี้ยคือจริงๆเป็นคนคือถึงแม้ว่าช่วงนี้จะแต่งตัวรู้สึกทุกคนจะรู้สึกว่าช่วงนี้อ้อมแต่งตัวแบบมีความแบบมัสคูลินมากขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะฉันชอบอินเนอร์เราLady Dior อยู่นะคะอย่างเงี้ยจริงดีเทลเต่าทองอ่ะหมายถึงว่าเป็นดีเทลที่ซ่อนอยู่เล็กๆเหมือนกันนะน่ารักมากเลยแล้วมันมีสีเหลืองที่แบบเป็นผึ้งอะไรอย่างเงี้ยคือคอลเลคชันนั้นคือน่ารักมากอมชอบมากแบบอยากเก็บให้ได้ทุกใบจริงๆเราอยากส่ง energy ไหนให้แบบว่าสาว Dior ด้วยกันแบบว่าเฮ้ยนี่แหละ energy เนี้ยออมอยากส่ง energy แบบ playful cheerful แบบมีความใหม่มีความสดชื่นสดใสอะไรซึ่งเป็นสิ่งที่พี่ได้รับรู้ได้จากบทสนทนาของเราวันนี้นะคือหมายถึงว่าเอาก็ตื่นเต้นกับชุดวันนี้ด้วยเอาเลยแบบตื่นเต้นเป็นพิเศษตั้งแต่แบบอุ้ยมาแล้วแบบแหวกเสื้อราวเสื้อผ้าดูอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบตั้งแต่เราเห็นเสื้อเนาะตั้งแต่เราดูโชว์มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นเราอยากให้คนที่ไปเข้าช็อปDiorเดินดูภาพมูดต่างๆได้ความรู้สึกแบบนั้นเหมือนที่ออมได้รับเข้าใจเลยแล้ววันนี้ก็คำถามสุดท้าย
ถ้าต้องฝากข้อความถึงตัวเองก่อนที่จะเริ่มต้นปีนี้ออมจะบอกตัวเองยังไง ออมน่าจะบอกตัวเองว่าเราทำได้ค่ะแล้วเราก็ผ่านทุกอย่างได้แน่นอนอย่าไปเครียดชีวิตอย่าเครียด รู้สึกรับรู้เหมือนกัน ว่าแบบว่านี่ก็คือแบบว่า good energy ที่มอบให้กันอ่ะหมายถึงว่า ชีวิต คือหมายถึงว่าพี่เต้ในฐานะพี่เต้เองก็รู้สึกว่าเอ้ยสิ่งเนี้ยจำเป็นที่เราต้องรีมายตัวเองทุกวัน อืม อ่ะสรุปใหม่อย่าเครียด อย่าเครียด เราทำได้ เราทำได้ชิว ปรบมือให้ออมหน่อยอ่ะมีอะไรอยากจะฝากสุดท้ายอีกไหมครับกับสำหรับแฟนๆที่ให้ติดตาม ๆ Harper Bazaar Harper's Bazaar ฉบับเดือนมกราคมนี้ ค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ Harper's Bazaar นะเอาใหม่ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ Harper's Bazaar นะคะฉบับ January ค่ะมกราคมเปิดปีมาด้วยความสดใสนะคะของ Dior Jonathan Anderson นะคะ แล้วก็ลุคใหม่ของน้องออม ลูกใหม่ของดิฉันเองฝากด้วยนะคะ บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากครับน้องออมขอบคุณครับ